นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction นะครับผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับกับทั้งซีรีส์เรื่อง Jack and Joker นะฮะทำไมต้องเป็นเธอทุกทีนะฮะ EP ที่ 3 นะครับผมขอโทษด้วย EP นี้มาช้านะครับผมเนื่องจากว่าตัวซีรีส์เนี่ยมันเหมือนกับว่าอัดกันมานะครับผมและพี่แฮมจะอัดได้แค่เรื่องเดียวเรื่องไหนที่ต้องตัด 60% เนี่ยพี่แฮมจะเก็บไว้แล้วเพิ่นว่าเรื่องเนี้ยเพิ่นว่าคิวอัดคือวันพุธเพราะว่าเรื่องมันต้องออนวันพฤหัสถูกไหมฮะแล้วเพิ่นว่าวันพุธนั้นป่วยขึ้นมานะครับผมคือจริงๆวันพุธอัดไป2 เรื่องอัดไปเรื่องนึงอยู่แล้วอยู่ดีก็ท้องอืดขึ้นมาแล้วเจ็บท้องแล้วก็ปวดหัวมากก็เลยแบบไม่ได้อัดเรื่องนี้พอเมื่อวานก็ยังปวดหัวอยู่ก็เลยแบบว่าต้องมาอัดเอาวันศุกร์แทนนะครับขอโทษทีที่มาช้านะครับผมเดี๋ยวเรามาต่อกันดีกว่ากับ Jack and Joker นะฮะ EP ที่ 3 นะครับผมขอโทษด้วยกันแล้วที่มาช้าแล้วก็ EP แล้วเหมือนกับว่าพี่แฮมมีบ่นไปหลายๆบางอย่างนะผมจริงๆไม่ได้อะไรเลยนะครับผมเพราะว่าเห็นหลายคนมาคอมเมนต์เนี่ยบางทีแบบพี่ก็เข้าใจนะคือแบบบางทีเขาเข้าใจว่าแบบว่าบางทีแบบพี่แฮมดูแล้วซีเรียสไปหรือเปล่าดูจริงจังไปหรือเปล่าบางทีเราก็มีความซีเรียสตรงที่ว่าเราก็จะได้ดูน้องเนาะกว่าน้องจะได้เล่นเราก็อยากให้น้องแบบว่าอยู่ในผลงานที่แบบหัวสุดๆไปเลยดีๆไปเลยอะไรเงี้ยแต่บางทีพอมันเห็นแผลอะไรบางอย่างเราก็ต้องแบบคอมเมนต์หน่อยเพราะเผื่อว่าด้วยความที่ซีรีส์มันยาวเผื่อว่ามันมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างได้นะครับผมในการตอนตัดต่อเนาะแต่จริงๆไม่ได้มีผลอะไรกับตัวน้องๆเพราะน้องๆเล่นดีอยู่แล้วนะครับผมแต่บางทีมันมีจังหวะบางจังหวะที่พี่แฮมรู้สึกว่าโอเคมันอาจจะรู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่อยากจะคอมเมนต์ก็รู้สึกว่ามันน่าจะปรับแล้วมันน่าจะดีขึ้นได้ประมาณนี้นะครับผมไม่ได้แบบพูดด้วยมันแย่อะไรขนาดนั้นเลยนะมีบางคนแบบคอมเมนต์แบบพี่แบบโหอ่านแล้วแบบใจหายมากก็เหมือนกับพี่แบบว่าแรงมากเหมือนไม่มีอะไรดีเลยกับซีรีส์เรื่องนี้มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นพี่ไม่ได้พูดขนาดนั้นนะฮะถ้าใครดูลองไปดูใหม่ลองไปฟังใหม่แล้วกันไม่ได้ขนาดนั้นเลยนะฮะหวังดีมากๆโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูต่อกันกับ Jack and Joker นะครับผมกับ EP ที่ 3 ครับผมวันนี้เขาจะไปเดินแฟชั่นเนาะแล้วก็จะเหมือนกับว่ามีเหมือนแบบเตรียมจะไปปล้นเพชรนะครับผมของว่าลูกครับลูกของบอสนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูสิว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ก่อนเราขอบคุณก่อนนะครับทางไอฉีอีนะครับผมแล้วก็ทางนะครับ YWPB นะครับผมที่อนุญาตทำเรชั่นได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมกับ Jack and Joker ทำไมต้องเป็นเธอทุกที EP ที่ 3 ครับไปเลยเนี่ยน้องอลันใส่อะไรก็ดูเข้าไปหมดเลยค่ะเรื่องเจอน้องโจกี้หรือเปล่าฮะโดยเฉพาะสร้อยเส้นนี้นะคะสวยมากนะเห็นเขาลงสตอรี่อยู่มากดูสวยดูน่าค้นหาสุดไปเลยค่ะแหมคุณพี่ก็ชมเยอะเกินไปแล้วค่ะสร้อยเส้นนี้เนี่ยสวยมากแม่น้องเองค่ะเป็นมรดกตกทอดจากรุ่นทวดส่วนของพวกเนี้ยก็พื้นๆแหละค่ะน้องน่ารักนะครับ
ไอของพื้นที่น้องอารันว่าเนี่ยให้พื้นหินอ่อนจากประเทศฝั่งยุโรปหรือเปล่าคะแล้วไอที่ใส่ตามตัวอยู่เนี่ย มันไม่ใช่ของที่ลูกหนี้เอามาฝากไว้เพื่อจำนำกับบอสเหรอคะแล้วเอามาใส่แบบเนี้ยไม่กลัวบอสว่าเหรอคะ ไม่ว่าหรอกค่ะจำได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ของตั้งเยอะ อืม คุณอรันคะแบรนด์จิวเวลรี่ที่เราติดต่อขอสปอนเซอร์จะมาใช้ในงานแฟชั่นโชว์อะค่ะ เขาแคนเซิลหมดเลยอะค่ะ ไอ้เจ้าของแบรนด์อะหมดเงินไปเป็นแสนๆเลยนะ ทั้งซื้อโฆษณาขนาดนั้น ป้ายบิลบอร์ดใหญ่ขนาดนี้ มันจะไม่ทะลุเข้าตาดำใครสักคนเลยเหรอคะ นี่ด่าคุณอารันอยู่เหรอเนี่ย คือทาน่าหมายถึงว่าแบรนด์ของน้องอลันเขาเนี่ยก็อยู่กันมาตั้งนานใช่ไหม ใช่ แบรนด์ก็เติบโตมาตั้งนานไอ้พวกนั้นน่ะตามไม่ถึง อะไรอย่างงั้นแหละ เอางี้สิคะน้องอลัน หนูก็ขนเครื่องประดับที่หนูมีทั้งบ้าน มาใช้ในงานนี้สิคะ น่าสนใจนะ เป็นไปได้ คุณพี่หมายถึงของถูกๆพวกนี้เหรอคะ ค่ะ ก็สมัยเนี้ยพวกแบรนด์ดังๆ ก็ชอบเอาอ c เซสซอรีที่มันไม่เข้ากันนะคะ มาใส่ปะปนกัน more is more ขนมาให้หมดเลยค่ะ ใส่แบบถมข่มบารมีอีพวกตาไม่ แต่สวยจริง อลัน ยายหนูเล็ก หนูเล็ก ไปห้องเก็บสมบัติลูกหนี้กับฉัน อุ้ยตายแล้วห้องเก็บสมบัติเหรอคะนี่พวกบ้านอีนี่น่าโจรนะคะเกิดมานี่เจสซี่ไม่เคยได้ยินเลยนะคะ ใช่ค่ะ จริงค่ะ เซ็กซี่ ขอเข้าไปดูได้ไหมคะ โอ้ว้าว นี่ก็แปลว่า ของที่อยู่ในห้องนี้ทั้งหมดเนี่ย มาจากลูกหนี้หมดเลยเหรอ ก็แค่ส่วนหนึ่งอ่ะ คนที่จะมาจำนำกับพ่อฉันได้อะก็ต้องมาทำงานให้พ่อฉัน ส่วนใครเนี่ยที่ไม่มีของหรือจ่ายหนี้ไม่ครบ ก็ต้องโดนอย่างอื่น นาฬิกาก็ดีเยอะมากเลยนะ ว้ายอุ้ยตายแล้วแหวนวงเนี้ยทำถึงจึ้งมากอะค่ะ ติดแกรมสุดๆเลยค่ะ พี่ว่าเข้าตีมนะคะน้อง จริงด้วยค่ะคุณพี่ แต่หนูเล็กว่ามันแบบไม่ค่ ไม่ อย มีแต่ขนุนเล็ก แหวนวงนี้ฉันซื้อ ฉันจิ้มฉันเอาค่ะ ค่ะคุณอรันเทสดีแล้วดีค่ะน้องเทสดี อะไร มีอะไรจะอวดฉัน มาซิมาซิมาซิมา สวย ซิ จริงๆอันนี้สวยไม่เอาสวยไม่เอาถูกเลย นี่เจ๊ อ่ะยังไง วันงานอะขาดเมคอัพหรือเปล่า เจสซี่เนี่ยแต่งหน้าได้นะ จะซื้อว้าว เจสซี่ ถ้าเกิดขาดอะไรเนี่ย ติดต่อมาได้เลยนะคะ เอาดีๆนะ อยากที่ผู้ช่วยเหมือนกันอย่าบอกใครนะ คุณอารันน่ะงกมากเคยขอไปแล้วรอบผู้ช่วยอะไม่เคยได้ รู้ไหมทุกวันเนี้ยค่าอาหารค่ารถเปิดไม่เคยได้ ออกเองตลอดเข้าเนื้องงมากฮัลโหลคุณอารันคะของเยอะมากเลยเนี่ย เอาอย่างนี้คุณอารันให้เด็กในบ้านมาช่วยยกดีกว่าค่ะ ไม่หมดหรอกของเยอะไป นี่ยายหนูเล็ก ฉันจ่ายเงินจ้างเธอแล้ว ก็ทำงานให้คุ้มหน่อย แค่นี้นะไม่พูดเยอะ เจ็บคอ เจ็บคอหน้าเบื่อชิบเป่งเลยเว้ย ให้ผมช่วยไหมครับ โอ้โห จากเจสซี่เป็นใครครับวันนี้ หล่อจังอ่ะฮะหล่อจริง ก็ดีนะคะไม่ค่อยมีแรงในช่วงเนี้ยคือแบบกินน้อยด้วยไงเลยแบบหุ่นเพรียวขึ้นไงอ่ะช่วยยกดีกว่าจะถือไม่ค่อยไหวเลยเนี่ย พวกขายขำฉันตัดออกง่ายเลยฉันจะเอา60%ของเนื้อหา เชียสเชียร์แล้วหมดแก้วเลยสะพ่อมันไม่รวยนะมันไม่ได้มาถลุงเงินขนาดนี้หรอกจ้าจริงๆอีเนี่ย รวยอย่างเดียวไม่พอจริงๆครับ จริง มันต้องมีเทสด้วย สุด นี่ผมฟังคุณหรือเล็กพูดเนี่ย ๆยังไงจ๊ะ ผมนี่ของขึ้นแทนเลยนะครับ อุ้ย
กระเป๋าใบเดียวมันจะมีค่าเท่ากับพนักงาน ที่ดีอย่างคุณหนูเล็กได้ยังไงล่ะครับ เดี๋ยวผมเติมให้นะครับ เติมเหรออุ้ยอย่าเติมเต็มนะวันนี้มีงานเช้าชวนเอ้ย หนูเองค่ะเจ๊ เล่นเสมือนเชีย คุณหนูเล็กครับ เนี่ย งานแฟชั่น อ๋อเขามีแมทชุดไว้เรียบร้อยแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนในแบบใช่ป่ะดูโปรเฟชชั่นอลขึ้นมาหน่อย EP กันก่อนไม่ค่อยมีความโปรเฟชชั่นอลเท่าไหร่ กระเป๋าใบเนี้ยจะต้องเป็นตัวพลิกเกมในงานแฟชั่นโชว์ของมันจะช่วยให้เราเนี่ยเอาของสำคัญของพวกลูกหนี้กลับคืนมาได้ พี่เรียบร้อยพี่เฮ้ยแต่ว่าพอใส่ชุดเสริมกล้ามนี่คือแบบหุ่นดีนะเราอะ อุ๊ยเก๊กด้วยฮะเรียบร้อย เขามีกล้ามอยู่แล้วหรือเปล่า เอาไปไหนอะ เข้า ก็ น้ำ ทำเป็นถือชุดสวมกล้าม อุ้ย ไปตรงนี้ครับ ห้องน้ำมาทางไหนนะครับพี่ ไปตรงนี้ โอ้โห พวกมึงกูซื้อของกินมาฝากเต็มเลย เอาปะ เอาวางไว้ตรงนั้นเลย เฮ้ยไม่ต้องเนี่ยได้เลยเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ กระเป๋าอะไรวะ ก็แทททูมันทำไว้อะ มีไฟด้วยเหรอ เฮ้ยเอาเรื่อง แล้วนี่รีโมทอะไรอ่ะ เฮ้ย มึงอย่ากดเชี่ย ขี้ห้อยอาเชียนั่งได้ผลว่ะ เกมเกือบพีคไอ้สัตว์ เฮ้ยเชี่ยทำไมมันไม่สงบวะเฮ้ยขอโทษครับพี่ ผมจำผิดคนครับพี่ ผมล้อเล่น ทำอะไรของมึงวะเนี่ยฮะ ไอ้เด็ดูช่วยด้วย ใจเย็นครับพี่ พี่ใจเย็นครับ รวยไปเลย โดนกระทืบเฉย แล้วก็ห้ามใช้ความรุนแรงนะจ๊ะ ที่เสื้อเขียนไว้ เซฟกูตกใจหมด พี่อะตกใจอะไรขนาดนี้เนี่ย กูก็นึกว่าโจรปะเกือบแล้วแม่มึง เออ แล้วเนี่ยทำไมพี่กลับบ้านดึกจัง เพิ่งเสร็จงานเหรอ เออ มีเคสต้องเคลียร์เยอะว่ะ ถ้ากูเคลียร์ผิดเดี๋ยวกูเข้าเนื้อกูอีก เออ พอพูดถึงเรื่องเงินอะไอเอกสารที่พี่ยื่นธนาคารไปอะสรุปว่า ธนาคารไม่อนุมัติอะเพราะว่าทั้งทุนต้นและเครดิตของพี่อะมันสู้หนึ่งไม่ได้เลยอะเสียใจด้วยนะ ผมว่าพี่เก็บเงินแล้วไถ่แหวนของตัวเองน่าจะดีกว่า อย่างน้อย พี่ก็ไม่ต้องทำงานให้บอสต่อไปเรื่อยๆอะ มึงก็รู้ว่าบอสเขาส่งแต่พวกเคสที่แม่งเข้าตาจนให้กูอะถ้าเกิดกูไม่ช่วย พวกเขาก็อยู่ไม่ได้ แล้วพี่รู้ไหมว่ามันเป็นกับดักอะพี่นี่แม่งโคตรคนดีเลยว่ะงั้นก็แล้วแต่พี่แล้วกัน ผมขอตัวละ ให้เป็นลูกน้องไปเรื่อยๆ ลุคนี้ที่เห็นในเทรลเลอร์ เท่ไปไหน เท่ จะ ไป ไปงาน ไห คอน เพลย์ที่ไหนล่ะ โอ้โหท้องเชีย แล้วของที่กูให้มาไม่ไหน ฟิลควิกซิลเวอร์ในมาเวล ครบละทุกอย่างในนี้ โอ้
แต่กูขอย้ำกับพวกมึงอีกรอบนะ ว่าเราจะขโมยแค่ของพวกนี้คืนมาเท่านั้น ของอย่างอื่นอ่ะ มึงห้ามขโมยออกมาเด็ดขาด ของอย่างอื่นเหรอ ไม่ถึงอะไรวะ ก็พวกกระเป๋าเสื้อผ้าสร้อยคออะไรที่อยู่ในช็อปอะ ไอ้ของแนวนี้นะจะให้กูไปใส่ไหน เอากาดปะเนี่ย เอาเถอะเฉพาะของพวกนี้นะเว้ย ถ้าเป็นของอื่น มึงห้ามขโมยมาเด็ดขาด เข้าใจแล้ว ย้ำอยู่นั่นน่ะ ฮัลโหลครับ อาหารมาถึงแล้วครับ อุ้ย สูงเท่าไหร่คะเนี่ย 180 ครับ ให้เป็นนางแบบ ไหนล เหร อ อ งหมุนตัวให้พี่ดูหน่อยสิ Turn around บอกอุ้ยหน่วยก้านดีนะคะชื่ออะไรนะคะ ตรงเตงครับตรงเตง จะรู้จังเลยตรงไหนมันตรงเตงอุ๊ยมาได้เวลาหิวพอดี ขอบคุณนะคะทานอาหารได้อร่อยนะครับ ได้จ้าข้าวมาแล้วนะคะมาทานข้าวได้เลยนะคะทุกคนอุ้ยพี่จอย หนูเล็กเหนื่อยเนี่ยทำไมไม่มา ที่งานจะเริ่มมานะคะ พี่โทรตามหลายรอบมาก นางก็ไม่รับสาย ให้คนไปตามที่คอนโด เขาก็บอกว่านางอ่ะ ยังไม่กลับมาตั้งแต่เมื่อคืนเลยค่ะ คุณอารันว้ายหรือว่าน่าจะเป็นอะไรไปหรือเปล่า จะเป็นอะไรได้ล่ะคะ หายทั้งคนทั้งกระเป๋าแบบนี้ ก็เป็นขโมยนะสิคะ หายเฮ้ยอีเล็ก กระเป๋าจะหายไม่ได้นะคะ ไม่ได้ หายไม่ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวพี่ขอโทรตาม ชิบหายแล้วกู ฮัลโหลค่ะ พี่จอย ฮัลโหล หนูเล็ก แกอยู่ไหนอะอยู่ไหนเหรอ คุณพี่ ที่นี่ที่ไหนอะคะ น้องนาคำขอนแก่น หนองนาคำขอนอยู่ขอนแก่นนะคะพี่จอย ขอนแก่น แกไปทำอะไรที่ขอนแก่นน่ะ กระเป๋าฉันอยู่ที่ไหน ก็มันอยู่ที่ไอ้นั่นนะคะ กลับมาที่งานอยู่นะอีหนูเล็ก นี่ถ้าจะไม่จ่ายให้แกสักบาท เกิดมาไม่เคยเจอสลิดหวยแตกอย่างนี้มาก่อนเลย นี่ถ้าไม่ติดว่าฉันจ้างแกถูกนะ ถ้าที่สัญญาแกไม่นานแล้ว ฉีกไปเลยอีเหี้ยทุกวันนี้ทำไงกับมึงอ่ะ เหมือนทำบุญ ไม่ได้เงินแต่ได้แต่บุญโอ้ยได้บุญดีกว่าไปวัดจริงๆ บอกให้นายยาลัน ไม่มีใครเก่งเท่าแม่มึงแล้วค่ะ หัดทำหน้ามากอีมะม่วง อันนี้ก็ถูกส่งมาด้วยเหรอฮะ คุณพี่จะกลับยังไงอ่ะกลับกรุงเทพอ่ะแล้วมายังไงอ่ะ มันมาได้ไกลยังไงวันนี้ขอนแก่นเนี่ย โอ้ยเลิกโทรได้ให้อีอ่ะ มันรับไหม ยังไม่รับเลยอะค่ะ ขอโทษนะฮะ พอดีพี่หนูเล็กส่งผมมาทำงานแทนนะครับ ยี่ดูเล็กส่งมาเหรอ ใช่ครับ พอดีพี่หนูเล็กเขาติดงานต่างจังหวัดนะฮะ คุณอารันว้ายลูกแม่กลับมาแล้วเฮ้ยเมื่อกี้มันด่าแม่กูทำไมอีนี่ประสาท ใช่ไงอะค่ะคุณอารันเฮ้ยนี่เอากระเป๋าไปสแตนบายเร็วๆนะ แล้วเดี๋ยวไปช่วยพี่ดูเสื้อผ้าในแบบตรงนั้นด้วย ไปค่ะ คุณอารันแขกมากันครบแล้วค่ะ เดี๋ยว นี่ฉันเรียกคนนี้หมอ หน้าไม่เห็นคุ้นเลย แต่ก็หลอดนะ เรียบร้อยดีไหม เรียบร้อยดีครับ ดีค่ะ สวยละ สวยละ ขาดอีกอย่างหนึ่งฮะอะไรอ่ะ สวมแว่นสวมแว่น นี่ถ่ายเลยครับ อ๋อแว่นเร็ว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 ใส่แว่นทำอะไรที่มันเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วฮะ เรียบร้อยแล้วไหม เรียบร้อยแล้วครับ โอเคค่ะมีแว่นดีนะ โอ้เขามีการ์ดประจำแต่ละคนเนาะ
อ่ะทุกคนคืออย่างนี้นะ เครื่องประดับที่จะอยู่บนตัวของแต่ละคนเนี่ยเป็นของหายาก และมีชิ้นเดียวบนโลก เพราะฉะนั้นเนี่ยจงรักษาให้ดีเท่ากับชีวิตนะคะ แต่ถ้าใครคิดว่าเป็นพวกกลัวทำของหายแล้วก็ไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะทางเราเนี่ยมีบอดี้การ์ดคอยจับตาดูพวกคุณอยู่อย่าง one by one ซึ่งพี่ๆเขาสแตนบายที่ข้างหลังทุกคนแล้วค่ะ ตามนั้นนะคะ แจ็ค ปกติทาครีมบำรุงอะไรบ้างไหม ทำไมหน้าถึงแห้งขนาดนี้อ่ะ เป็นบอดี้การ์ดก็ต้องดูแลตัวเองนะรู้ไหม อ่ะ นี่ อ่ะ รับไปการนี้ เอาไปลองใช้ ใช่หน้าแจ็คจะได้ดีๆ นี่เจสซี่เขาออกจะผิวดีเห็นไหมล่ะ คืออะไรครับ เขาเรียกว่าเจลวิตซีลองใช้ดู ให้ใช้เลยเหรอ ใช้เลยสิ ลองใช้ดู ลองดู หน้าฉ่ำเวอร์ แกคิดว่าไง ดูดีขึ้นจริงด้วยครับ ใช่ไหม ขอมือหน่อยครับ อ๋อ นี่ก็เอาแหวนของเขามาใส่ด้วยไง เรียบร้อยครับ ก็เลยเป็นชุดเป็นฟินเนเล่ก็คือเป็นแหวนที่เขาคือแหวนเขาเองนะมันเป็นเดินแฟชั่น แจ็ค ครับนี่รู้จักชื่อผมได้ไงครับ เขาเรียกอยู่ในห้องแต่งหน้าจำไม่ได้เหรอ ผมหมายถึงชื่อที่สลักบนแหวนเลยครับ น่าจะเป็นชื่อเจ้าของแหวน ไม่น่าใช่นะครับ ผมว่าน่าจะเป็นชื่อแบรนด์ของแหวนเลยครับ หรือไม่ เจ้าของแหวนก็สลักชื่อคนที่เขารัก ที่ชื่อแจ็คไว้ดูต่างหน้า ถึงจะเป็นอย่างนั้นก็เถอะครับ เจ้าของจริงๆ ก็ยังเป็นคนชื่อแจ็คอยู่ดีถูกต้องไหมล่ะครับ นี่คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ เปล่าครับ มึงนี่โชคดีว่ะ ได้เฝ้าของของพ่อตัวเองเด้อ คนครับ เดี๋ยวพร้อมแล้วตามผมมาทางนี้นะครับ พร้อมเลยไหมครับ มันใส่แหวนมั่นนะ เอาดีๆ เธอคิดเหมือนฉันไหมประกบกันแบบนี้เลยเนี่ย ขอโทษนะคะ พอดีตกใจเสียงเอฟเฟกต์อะค่ะเป็นบอดี้การ์ดของบอสเหรอคะ ครับ ปวดท้อง แต่รอบนี้มีกลิ่นด้วย ใช่ค่ะกลิ่นขมมาก เสียงเอฟเฟกต์เดี๋ยวนี้มันเป็นแบบโปรดีอะค่ะ อีเจ้ปวดขี้ก็ไปขี้ไป หยุดมายืนตดกลบกลิ่นอีกลิสแผงปีเสียงร้านฉันได้ละ ไปอุ๊ยขอตัวก่อนนะคะ นี่ เอากระเป๋าไป รักษาเท่าชีวิตนะมึงฝากดูหน่อยนะไม่ไหวแล้ววะปวดขี้ อ้าว โดนวางยา เป็นกันหมดพร้อมๆกัน ห้องน้ำจะพอไหมเนี่ยห้องน้ำแตก ไอ้แจ็ค กูฝากดูนายแบบหน่อยดิ กูได้กลิ่นแปลก เป็นพอข้าวกล่องแน่ๆเลยอ่ะต่อยอุตส่าห์สั่งร้านประจำแล้วนะคะเนี่ย เอ๊ะ คุณโฮปมาอยู่นี่ แล้วใครดูนายแบบล่ะคะ ๆอ๋อ คุณโฮปไม่ต้องพูดค่ะ
จอยรู้ว่าคุณโหเป็นห่วงจอยมาก แต่เราจะมีหน้าที่ที่จะต้องทำร่วมกัน นั่นก็คือ อย่าทำเครื่องประดับของบอสหายเด็ดขาด ชอบอ่ะ เท่อะ สวยมากค่ะคุณอลาน เดี๋ยวก่อนนะครับ ขอผมดูแหวนหน่อยได้ไหมครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ ผมแค่อยากจะเช็คแหวนดูนิดหน่อยครับ ขอดูหน่อยครับ อะไรวะ ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วย ข้างในเกิดเหตุการณ์กระเป๋าระเบิดครับ ขอกำลังเสริมไปช่วยดูแลความเรียบร้อยด้านในด้วยครับ ทำไมกระเป๋าไฟมันช็อตแบบนั้นล่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เมื่อกี้ผมเห็นชุดนายแบบทุกคนเริ่มมีไฟแวบกันหมดแล้วนะครับจะเอายังไงต่อดีฮะ เอายังไงล่ะ รีบไปถอดชุดได้ไหนให้หมดเลย เดี๋ยวไฟช็อตตายกันหมดหรอก ไป คุณอลันค่ะ ขอโทษครับ พอดีมีปัญหาทางเทคนิคทั้งชุดและเครื่องประดับ เดี๋ยวเครื่องประดับถอดไว้ที่ผม แล้วก็รบกวนไปเปลี่ยนชุดทุกคนเลยครับเข้าแถวได้เลยครับ ลูกน้องหนูเล็กใช่อยู่ที่ไหน ลูกน้องหนูเล็กขี่ที่ไหนเนี่ย ลูกน้องหนูเล็ก น้องไปเถอะเดี๋ยวพี่เก็บของให้เองไปช่วยเขาไป ลูกน้องหนูเล็ก ได้ครับ ที่ถ้าแกยังไม่ออกไปนะ ฉันจะไม่จ่ายเงินให้แกสักบาท งั้นผมขอตัวไปเปลี่ยนชุดกันครับ เขาเห็นหมดแล้วเขาทำแบบเหมือนจริงหรือเปล่า ไม่เหมือนของปลอม โอ้กูฝากหน่อย เดี๋ยวกูมา นี่แก สักเป็นโจ๊กแทนปะ ทำไมกระเป๋าฉันถึงเป็นอย่างนั้น พอดี คุณหนูเล็กฝากมาอีกทีอะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน เนี่ยอีหนังนี่สงสัยจะแกล้งฉันแน่ๆเรียกเสียเข้าศพจริง เฮ้ย แล้ววันนี้ทำยังไงดีอะ ๆ พ่อต้องฆ่าฉันแน่ๆหนูเล็ก คุณอลันครับพอดีผมเห็นไฟแบบชุดคุณอลันด้วยอะครับ ว่าไงนะ ทุกท่านเหรอ เร็ว แป๊บนึงนะครับ เร็ว คุณอ เดี๋ยว ลั มาน ช็อต เฮ้ย คุณด้วยนะครับ ก็ไปทำให้เขารู้ตัวใส่เราเนี่ยนะ ก็อยากจะพรีเซนต์ตัวเองนั่นแหละ ค
กวนหันมาด้วยนะครับ เฮ้ยหยุด ไอ้ห้อยมึงเตรียมรถเลย รับทราบ แล้วไอ้แททูอ่ะ เร็วๆสักคนเลยครับคุณอารัน ช็อตแล้วเร็วๆได้ไหม ได้ละผมว่า น่าจะปลอดภัยแล้วครับคุณอารัน แน่นะ แน่ครับ ขอบคุณนะ ไว้ ถ้ามีอีกงานเมื่อไหร่อ่ะจะจ้างแกอีกนะ ขอบคุณครับ คุณอรันคะคุณอรันคะอินฟลูเอนเซอร์นักข่าวกำลังจะกลับแล้วอะค่ะ เราจะปล่อยให้งานจบ โดยที่มีข่าวลือว่าไฟช็อตบริการตายในงานเราไม่ได้นะคะ คุณอรันคะ รู้แล้วนะ The show must go on เดี๋ยวเอาเสื้อคลุมใหม่มา เสื้อคลุมใหม่ได้ค่ะ ทุกคนคะ จากเหตุการณ์เมื่อสักครู่เนี่ย ขอบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์ขอเสียงปรบมือให้กับงาน When Fashion Meets Surrealistic Performance ค่ะ ขอบอกเลยนะคะว่าเมื่อสักครู่เนี่ย ทางทีมเราเนี่ย เตรียมเซอร์ไพรส์กันมานานมาก เห็นกันไหมล่ะคะว่าทีมงานทุกคนเนี่ย คือเนียนกันหมดเลย แสงสีจิกตกใจจริงค่ะ เอาเป็นว่างานนี้แล้วก็เดินชมกันสนุกสนานเลยนะคะ ฟังเพลงกันสนุกๆจิบค็อกเทลกันจอยๆ พร้อมกับเดินดูคอลเลคชันใหม่จากแบรนด์อาราEnjoy ค่ะ ซอยค่ะ แกเก่งมากครับไม่ทิ้งพี่มาละ กว่าจะหนีจากไอ้อารันได้อะโคตรนาน แล้วตอนนี้มึงอยู่ไหนเนี่ย ถ้าประตูนึงอะผมหาทางออกก่อน มันเกิดอะไรขึ้นกับมึงเนี่ย มีอะไรอ่ะ โดนจับกันได้แล้วเหรอ ไม่ได้จับได้หรอก แต่ว่ากูหาทางออกไม่เจอ พี่โจ๊กพี่อยู่ไหนเนี่ย กูออกมาแล้วเนี่ย มึงอะอยู่ไหน รู้อะทางไหนวะเนี่ยเชี่ยโอ้เฮ้ย ไอ้แททูข้างหลังมึง แป๊บนึงพี่ ผมทีมงานคุณอารันครับไอ้นี่มันเอาสร้อยไปเหรอพี่ ไอ้สัตว์เอ้ย พบบุคคลต้องสงสัยกำลังวิ่งไปชั้น2 เปลี่ยน รับทราบ เดี๋ยวส่งคนขึ้นไป คุณอรันคะพอดีว่าจอยมีเรื่องจะแจ้งให้ทราบอะค่ะคุณอรันทำใจดีๆนะคะ นอกจากสร้อยของคุณอรันที่จะหายไปแล้วอะค่ะ เครื่องประดับของลูกหนี้ที่เอาคืนมาจากในแบบ ถูกเปลี่ยนเป็นของปลอมหมดเลยอะค่ะ โอ้ยนี่มันอะไรกันอีกเนี่ย ฉันจะจ้างพวกแกมาทำไม แค่โจรคนเดียวยังจับกันไม่ได้เลยถ้าหาตัวไม่เจอนะเรียกถึงหูพ่อฉันนะ พวกแก แล้วก็พวกแกเนี่ยก็ตายหมดแน่ เดี๋ยวผมจะรีบไปจับตัวมันมาให้ครับ รีบไปเลยเร็วๆ ไอ้ลักยม พวกมึง2 คนมากับกู ส่วนมึงอะตรวจดีๆ ไป ข้อความชื่อรักกับยมด้วยปะโคบรักยมปะคือถ้าไม่เอาที่คอของอลันมานะก็ไม่เป็นปัญหาแล้ว เรื่องไม่แดงแล้ว จะหนีไปไหน ไอ้แทททูดันยากจะไปเอาที่คอเขามาให้ได้เนี่ยถ้าเขาไม่รู้ตัวก็ไม่รู้เลยเนี่ยก็รอดไปแล้ว คนมันโลภ ตามไปจับมันมาไป มึงนี่เอง ทำไมต้องเป็นมืออีกแล้ววะ ว่างมาก พี่กำลังวุ่นวายอยู่ ออกรถเลย
ไอ้โจ๊กอะ ไม่เป็นไร ออกเลย เฮ้ย ไม่ได้ ต้องรอไอ้โจ๊กก่อน ก็กูบอกให้ออกรถไง มึงทำอย่างนี้ทำไมวะ ไอ้โจ๊กอุตส่าห์ช่วยเรานะเว้ย บอกแม่ขอโทษ ก็เป็นความเห็นแก่ตัวที่เกิดขึ้นมา เฮ้ย มันอยู่นี่ เชี่ย โอ้ยจะสู้เขาได้ยังไงเราเขาเป็นเทควันโดออกสู้ได้อยู่เลยโอ้ย โอ้ยมึงเอาไปดิ แล้วมึงก็หนีไปซะ กูอะรู้เรื่องมึงกับบอสหมดแล้ว ที่กูทำทั้งหมดอะก็เพื่อให้มึงเป็นอิสระ มึงพูดเฮี้ยอะไรของมึง ไม่ มึงเอาแหวนเนี่ยไปคืนคุณอารันเขาซะ รวมถึงของทุกอย่างที่มึงขโมยไปด้วย ถึงมึงขโมยไปอ่ะ มึงก็ขายไม่ได้ราคาหรอก กูไม่ได้จะเอาไปขายซะหน่อยกูจะเอาไปคืนลูกหนี้ คืนลูกหนี้ กูคงเชื่อมึงหรอกฮะ มึงอย่ามาตอแหลกูรู้นะว่ามึงวางแผนจะขโมยสร้อยคอคุณอารันเขาอะเสือกโลภมากไง อยากได้ทุกอย่าง มึงพูดเที่ยอะไรเนี่ยแต่สร้อยคออะไรวะ มึงอย่ามาแกล้งนะเป็นไม่รู้หน่อยเลยวะแล้วไม่งั้นเครื่องประดับในงานจะเป็นของปลอมได้ไง เพราะกูไม่ได้เอาไปจริงๆ แล้วแหวนกูอยู่กับมึงได้ไง พวกกูเอาไปแค่แหวน แล้วก็ของลูกหนี้เนี่ย มึงไม่ได้แดกกูหรอก หรอ อ่ะก็ไม่ธรรมดานะเว้ยอ่ะอ่ะอยู่ในคุกมาก็มีฝึกอะไรมาบ้างน้องเล่นเก่งเนาะฉากบูได้คิวบูผ่าน มึงอยากเก็บไว้เองไงยอมรับไหม โยมซ้ายไปรับ หาไม่เจอชิบหายกันหมดแน่ มีคนมาวะไปอีไปอีพวกมึงนี่เอง กูเพิ่งไปเช็คห้องนี้มา เคลียร์ มึงไปดูชั้นอื่นได้เลย แน่มึงจะล่อพวกกูไปทางอื่นเหรอ มึงคิดว่ากูโง่มากนะเหรอ มึงใช่ไหมที่จ้างโจรมาขโมยของบอสอ่ะ พูดเหี้ยอะไรของมึงวะ มันมีคนใส่หมวกสีดำ กูจะทำอย่างนั้นทำไม ถ้ามึงไม่รีบตามแม่งไปนะ เดี๋ยวแม่งก็หนีไม่ได้หรอก หรือไม่ก็ไม่มีโจร เป็นมึงเองนั่นแหละที่เอาไป กูว่าแล้วมึงแม่งอดใจไม่ไหวหรอก สุดท้ายก็ต้องเอาแหวนพ่อตัวเองกลับบ้าน ไอ้ลังไอยมค้นตัวมันดิเหี้ยงกันน้ำเหี้ยอะไรเล่ากูสั่งให้ค้น แล้วถ้าพวกมึงสองคนค้นแล้วไม่เจอแหวนนะ มึงเตะเป็นคู่ซ้อมในคอนโดกูได้เลย เข้าใจนะ เชิญ เจอไหม ไม่เจอก็พี่กูบอกแล้วไงเสียเวลาชิบหาย เฮ้ยก็ไม่เห็นมีใครนี่หว่า กูก็เพิ่งบอกมึงไปเนี่ยฮะ ไม่หัดฟังกูบ้างวะ ยืนนิ่งหน่อยล่ะ ไปหาห้องอื่นต่อ มึงกินลงได้ไงวะ
เรากำลังหักหลังคนที่ช่วยเราอยู่นะเว้ย ไอ้โจ๊กแม่งย้ำนักย้ำหนา ถ้าไม่ใช่ของลูกหนี้อ่ะ ห้ามออกมาเด็ดขาดนี่ถ้าแม่งรู้ว่าเราสร้อยออกมาด้วยเนี่ยแม่งโกรธเรามากแน่ๆเลยว่ะ ว่าถ้าเอาของพวกนี้ไปให้สุพรรณมิตรอะแม่งไม่มีใครกล้าทิ้งเขาหรอก เราอยากปลดหนี้จนนั้นเห็นกับตัวขนาดนี้เลยเหรอวะ ใครๆแม่งก็เห็นแก่ตัวกันหมดนั่นแหละ อยากเป็นอิสระปะ อยากเลย ถ้าอยากอะมึงก็ต้องขายสร้อยนี่ช่วยกู เวลาเนี้ยเราต้องช่วยตัวเองก่อนเว้ย มึงเอาเงินไปเถอะกูทำไมโจ๊กไม่ลงวะ ไอ้ห้อย เรามาตั้งขนาดนี้แล้วนะเว้ย ถอยไม่ได้แล้วนะเว้ย เนี่ย อ๋อได้เก็บตังค์นะ ทั้งหมดก็ ผมขอเส้นหมี่สายลุง น้ำตกเนื้อลายครามชามหนึ่ง ยังไม่หมอวะ งั้นตามมา ที่ขายของ เร็ว สิ ที่ปล่อยของโจรทำไมเป็นภารการอย่างนี้เป็นเรื่องแน่ฉันว่า มึงอย่าบอกนะว่า เรื่องใหญ่โต นี่แหละโรงรับจำนำตัวพ่อของจริง รับแต่ของผิดกฎหมาย ให้ราคาดี แถมไม่มีใครตามตัวได้เฮียลองดูเส้นนี้ก่อนก็ได้ครับ ผมว่าเฮียน่าจะชอบ จ่ายสด ไม่มีการต่อรองใดๆทั้งสิ้น กูให้แค่60,000เนาะเฮีย 6 ล้าน ถ้าไม่เอาก็ออกไป 6 ล้าน คือขายแค่สร้อยเส้นเดียวใช่ไหมอ่ะไม่ใช่ทุกเส้นใช่ไหมอ่ะ กูว่าละว่าพวกมึงต้องเอาสร้อยไปขายที่ร้านนั้นน่ะ พี่รู้ได้ไง กูเคยปล้นร้านนั้นมาก่อน เพราะร้านนั้นน่ะมันรับซื้อแต่ของโจรอย่างพวกมึงไง มึงไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าหาที่ปล่อยของเสร็จสับเลยนะไหนมึงบอกว่ากูเป็นไอดอลไงพ่นคนเลว ช่วยคนจน แล้วมาหักหลังกูแบบนี้เหรอฮะสัตว์ไอ้พวกเหี้ย พี่ไม่ต้องไปว่าไอ้ห้อยมันหรอก ผมทำทุกอย่างเอง ไอ้ห้อยมันห้ามแล้ว พี่ไม่ต้องให้อภัยผมก็ได้ เพราะสิ่งที่ผมทำอะมันก็เหี้ยจริงๆแหละ แต่พี่ช่วยรับเงินก้อนนี้ไว้ได้ปะมันเป็นส่วนแบ่งที่ผมแบ่งไว้ เพื่อจะขอโทษพี่อยู่แล้ว ผมขอโทษนะพี่ แต่ผมต้องทำจริงๆว่ะ ถ้าผมไม่มีเงินอะมันก็จะไปทำร้ายแม่ผม ผมยอมไม่ได้จริงๆว่ะ ผมขอโทษ ที่ผมไม่มีทางเลือกที่ดีกว่านี้ ในสิ่งที่เกิดขึ้นกับแจ็คขึ้นมา ครั้งเนี้ยกูจะให้อภัยพวกมึง แลกกับที่พวกมึงต้องเอาของไปคืนพวกลูกหนี้ให้หมด พอจบเรื่องแล้วอะมึงก็รีบหนีไปจากสุพรรณมิตรซะ ถ้าบอสรู้เรื่องเนี้ยว่าพวกมึงตายแน่ yes yes ขอบคุณมากๆนะครับพี่ แล้วแหวนแจ็คกับพี่ได้ไปยัง คืนมาแล้วใช่ปะ กูให้มันไปละมันไม่เอา พวกมึงปล่อยให้มันคลาดสายตาได้ไง แค่นี้ทำไมจำไม่ได้วะ
ทำงานยังไงวะ ครับมา วันนี้ลือจะกลับบ้านกี่โมง แจ็คยังไม่เสร็จงานเลยอะมา ผสมพงษ์อันนี้ตายแล้วนะ วันนี้เมียอีมาหาที่บ้านอีอยากขอบคุณเรือที่ช่วยใช้หนี้แทนอีแล้วอีบอกว่าจะพยายามรวบรวมเงิน มาใช้หนี้ให้ครบให้เร็วที่สุด ช่วยคนอื่นนะมันดีนะ แต่ก็ต้องรู้จักหันมามองตัวเองบ้างนะ เข้าใจไหม อารันบอกว่างานราบรื่นดีฉันโอนเงินให้แล้วนะเคสถัดไปของมึงคือขจรแจ่มจันทร์ติดหนี้รวมดอกเดือนแรกเป็นเสร็จทั้งหมด 100,000 บาทตัวละครที่เคยเปลี่ยนตัวมาใช่ไหม ย้ายออกไปกับพวกผมปะเฮ้ย พวกกูไหม มันไม่ไปหรอกมึง พี่โชคดีที่ไม่ใช่คนที่เนี่ยอย่างน้อยก็มีบ้านให้กลับ นี่ไม่ได้กลับบ้านเลยนะเนี่ยตั้งแต่ออกจากคุกมาเนี่ยทำเพราะรักนั่นแหละไม่ได้อะไรเลยเนี่ย หรืออยากมาขอโทษอาแจ็คนั้นเหรอ แจ็คอะมันก็เป็นอย่างนี้นะ ถ้ามันรักใครอะมันรักสุดๆเลย กูบอกมึงแล้วไม่ใช่เหรอว่ามึงอย่ามาเจอกูอีก มึงยังไม่ชินกับนิสัยกูไง จะกอดกันก็กอดกันไปเลย มึงรับไปแล้วก็หนีไปซะ ยิ่งมึงทำแบบเนี้ย มึงยิ่งทำให้ครอบครัวกูเดือดร้อน แล้วตอนนั้นมึงช่วยกูทำไม พลันแกเห็นสร้อยของแม่แกไหมแกรู้ใช่ไหมว่าห้ามทำหายเด็ดขาด โอเคครับมาเรามาคุยกันถึง EP นี้ EP นี้โอเคแบบเราว่ามีหลายประเด็นมากที่ต้องคุยกันรู้สึกว่ามันโอเคมากก็คือว่าด้วยความที่ EP เนี้ยมันพูดถึงการที่ความสัมพันธ์ของสองคนที่มันเริ่มกลับมาเหมือนจะเป็นเหมือนกับแบบมันเริ่มมีอะไรบางอย่างที่เหมือนกับว่าติดเชื้อไฟให้รู้สึกว่าอยากจะกลับมาหรือจูนกันติดแล้วนะในฐานะที่เราเคยดูตอนตัวอย่างว่ามันจะกลับมายังไงเนี่ยมันเกลียดกันขนาดนี้เนาะตั้งแต่ตอน EP 1เนาะแต่สุดท้ายจริงๆมันไม่ได้เกลียดกันขนาดนั้นหรอกเราเห็นตั้งแต่ EP 2แล้วจริงๆเรารู้สึกแค่ว่ามันไม่อยากแค่เจอกันอีกเลยแต่พอได้มาเจอกันอีกแล้วคือว่าพอตัวของแจ็คอย่างเงี้ยได้รับรู้ว่าโจก็ทำหลายๆอย่างเพื่อแจ็คเหมือนกันแล้วก็การที่จะมาขโมยแหวนเนี่ยก็เพื่อมึงนะก็คือเพื่อเราเองนะไม่ใช่แบบเพื่อใครเลยอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่ามันมีความสองจิตสองใจเนาะจังหวะแรกที่เหมือนบอกว่าเอาแหวนไปคืนซะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าก็พอเห็นตัวของโฮปมาเนี่ยก็เลือกที่จะแบบว่าเอาแหวนใส่มือแล้วก็ให้หนีไปซะมากกว่าอย่างเงี้ยมันเลยเหมือนมีความสองจิตสองใจว่าตกลงจะยังไงกันแน่ใจนึงก็อยากจะช่วยเขาอีกใจนึงก็รู้สึกว่าทำแบบนี้ไม่ถูกต้องไอ้ความไม่ถูกต้องที่มันเกิดขึ้นกับความรู้สึกของแจ็คมันคือการที่ในเมื่อฉันเป็นคนสร้างเรื่องนี้ขึ้นมาฉันเป็นคนเอาแหวนไปวางไว้ตรงนั้นฉันก็ควรจะเป็นฉันนี่แหละที่หาเงินมาคืนไถ่ตัวแล้วก็ไถ่แหวนออกมาถูกไหมแต่อยู่ดีวันหนึ่งก็มีคนมาขโมยให้ที่จริงตัวเองเขาก็ขโมยได้ถูกปะโฮปก็คิดอยู่แหละว่าตัวของแจ็คมันเป็นแบบมันต้องขโมยได้อยู่แล้วมันขโมยเมื่อไหร่ก็ได้แต่ทำไมแจ็คถึงไม่ทำเพราะแจ็คก็โอเคถือเชื่อว่าเขาจะสามารถที่จะทำเองทุกอย่างได้รวมถึงว่าบอสก็ไม่ได้คนเลวร้ายกับเขาจริงๆบอสก็วางกับดักไว้เขาก็รู้แหละการที่บอสวางกับดักคือการที่ทำให้แจ็คเนี่ยดูแต่เคสยากแล้วก็หาเงินคืนไม่ได้เพราะรู้ว่าแจ็คเป็นคนใจดีใช้ความเป็นตัวแจ็คมาทำร้ายแจ็คเองซึ่งแจ็คก็รู้แล้วก็ยอมปล่อยเป็นแบบนั้นอาจจะรู้หรือไม่รู้แหละแต่รู้ว่ามีคนพูดแล้วก็พอจะทำให้ตัวแจ็คคิดได้ว่าจริงๆมันก็เป็นแบบนั้นแหละเหมือนติดอยู่ในกับดักแต่แจ็คก็เลือกที่จะทำทุกอย่างอย่างตรงไปตรงมาด้วยความที่เขาเป็นคนสงสารเขาเป็นคนใจดีเขาเป็นคนอยากจะช่วยเหลือคนอื่นนะฮะก็เลยเลือกที่จะใช้วิธีแบบตรงไปตรงมาแล้วก็เลือกที่จะหาเงินมาคืนตัวนี้คืนแหวนของเขาเองแม้ว่าโอกาสมันจะน้อยนิดก็ตามแล้วพออยู่ดีโอกาสมาอยู่ตรงหน้าตรงที่ว่าอยู่ดีวันนึงมีโจ๊กมาขโมยแหวนเนี่ยมันเลยเหมือนกับเกิดความลังเลว่าจะยังไงดีแหวนนี้ควรอยู่กับโจ๊กไหมหรือแหวนนี้มันควรจะยังอยู่กับแจ็คต่อไปแล้วให้แจ็คก็ไปคืนตัวของบอสสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือในจังหวะเสี้ยววินาทีนั้นที่มันต้องตัดสินใจเราว่าแจ็คเขาก็เลือกที่จะปล่อยให้แหวนอยู่กับโจ๊กแหละเพราะส่วนหนึ่งมันคือความที่เขาก็ไม่อยากให้โจ๊กถูกจับอีกอย่างหนึ่งถ้าโจ๊กไม่ถูกจับ
แล้วโจ๊กหนีไปแต่แหวนอยู่ในมือเขามันก็อาจจะเป็นเขาต่างหากที่ถูกว่าทำไมถึงปล่อยคนร้ายไปถูกปะเพราะฉะนั้นมันก็มีหลายๆอย่างให้ต้องคิดเพราะฉะนั้นการที่แหวนไปอยู่กับโจ๊กอาจจะปลอดภัยกว่าแล้วก็อาจจะง่ายกว่าในการที่เขาจะอธิบายใครก็ได้ว่าเขากำลังเจออะไรอยู่ก็ทำให้ตัวโฮปไว้ใจเขาขึ้นมาด้วยเหมือนกันเนาะแทนที่จะแบบเลิกแบบตอนแรกไม่ไว้ใจเขาเลยแต่พอไม่เจอแหวนในตัวเขาก็เริ่มที่โอเคโอนอ่อนไปทางว่าโอเคแจ็คมันก็เป็นคนดีแหละมันไม่ได้เป็นพวกของผู้ร้ายอะไรแบบนั้นโอเคสุดท้ายเนี่ยตัวของโจ๊กเนี่ยก็ได้แหวนของแจ็คไปนะครับผมก็คือทำภารกิจสำเร็จแหละตั้งใจมาเอาแหวนของแจ็คอยู่แล้วก็ตั้งใจมาขโมยของลูกหนี้คนอื่นแต่สิ่งที่มันสำคัญที่สุดคือมันเป็นจุดเปลี่ยนนั่นคือของที่ไม่ใช่ของลูกหนี้นั่นคือสร้อยบนคอของอารันด้วยความที่สร้อยบนคอของอารันน่าจะเป็นของแม่อารันเองนะครับผมทิ้งเอาไว้ให้ซึ่งก็มีมูลค่ามากๆเลยแล้วก็ถูกตัวของแทททูเนี่ยขโมยไปแทททูนี่คือเล็งสร้อยไว้อยู่แล้วก็คือจริงๆโจ๊กย้ำแล้วว่าอย่าขโมยของอื่นที่ไม่ใช่ของไม่ใช่ของลูกหนี้แต่ตัวของแบบคือพอมันเป็นการขโมยเพื่อไปช่วยคนจนเนี่ยมันก็ไม่ได้เงินแล้วถูกไหมฮะมันไม่ได้อะไรขึ้นมาถูกไหมแต่ความคิดที่มันเข้ามาในช่วงวูบของแทททูคือฉันต้องการเงินนะเว้ยแม่ฉันน่ะโดนซ้อมได้นะแม่ฉันลำบากฉันก็โดนซ้อมฉันไม่อยากมีชีวิตอยู่แบบนี้แล้วในสุพรรณนิมิตแห่งนี้เพราะฉะนั้นน่ะฉันก็เลยเลือกที่ต้องหาอะไรที่มันมีค่าสักอย่างหนึ่งแหละที่เป็นการขโมยแล้วมันทำให้ฉันมีเงินขึ้นมาก็เลยที่จะขโมยสร้อยของตัวอารันแล้วก็ไปขายแล้วก็คิดว่าเป็นของแบบกะโหลกกะลาจริงๆเป็นของที่ไม่มีมูลค่ามาก6 ล้านบาททางนั้นให้เงินมานะครับผมก็เลยจริงๆก็เงินนั้นก็ปลดหนี้ได้เลยรวมถึงพาที่บ้านหนีไปได้ด้วยก็เลยมาชวนตัวของแจ็คโจของโจ๊กว่าจะหนีไปด้วยกันไหมซึ่งโจ๊กก็รู้สึกว่ายังไม่ตัดสินใจเพราะโจ๊กมีครอบครัวอยู่ที่นี่โจ๊กยังไม่ได้กลับไปหาที่บ้านเลยนะฮะผมได้แต่ตามที่บ้านผ่าน Facebook ของน้องพี่ชายตัวเองคือท็อปที่แบบว่าไปเป็นหมอเนาะซึ่งตรงเนี้ยเราว่ามีอีกหลายเรื่องที่เรื่องยังไม่ได้เล่านะครับผมเลยก็ยังมีอีกหลายเรื่องที่จะทำให้มันสนุกมากยิ่งขึ้นตัวของแทททูกับตัวของห้อยจะมีชีวิตต่อไปแบบไหนจะออกไปจากที่นี่ไหมจะไปอยู่ด้วยกันยังไงจะพาแม่หนีไปที่ไหนแล้วเมื่อถ้าสมมุติว่าบอสดันรู้ว่าใครคือคนร้ายไม่ว่าจะเป็นตัวของโจ๊กไม่ว่าจะเป็นตัวของห้อยไม่ว่าจะเป็นตัวของแทททูเรื่องจะเป็นยังไงต้องไปโดนตามล่ามาแน่นอน2คนนี้นะครับผมแล้วบอสก็คงไม่ปล่อยและโจ๊กก็คงจะเป็นหนึ่งในคนที่ต้องไปช่วย2คนนี้ออกมาอีกหรือเปล่าอันนี้ก็คือน่าสนใจมากๆเพราะว่ามันมีอีกหลายเรื่องที่ต้องเล่นได้รวมถึงครอบครัวของโจ๊กจะเป็นปัญหาไหมจะถูกบอสมาเล่นงานที่ครอบครัวของโจ๊กไหมเพื่อจะเอาของสำคัญของเขาคืนเพราะอย่าลืมนะว่าตอนนี้สร้อยมันอยู่กับร้านรับจำนำอีกร้านหนึ่งซึ่งโจ๊กเคยไปขโมยมาด้วยนะเป็นไปได้ไหมว่าโจ๊กจะถูกใช้งานให้ไปขโมยสร้อยอันนี้ออกมาจากโรงรับจำนำอีกรอบหนึ่งเพื่อจะมาหาให้บอสคือมันมีอีกหลายเรื่องที่น่าจะเป็นไปได้และเล่าได้โอเคทีนี้กลับมาถึง EP นี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ EP นี้พูดถึงเรื่องของการที่ว่าอารันเนี่ยก็คือแบบจริงๆอารันเป็นคนที่ไม่มีอะไรไม่ได้มีพิษภัยอะไรแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นแต่แค่เป็นคนที่เหมือนกับทำธุรกิจแต่ทำไม่ได้เก่งอะไรมากมายไม่ได้มีอะไรแบบแฟชั่นอะไรขนาดนั้นไม่ได้มีห้องเสื้อหรือเครื่องเพชรคนไหนจะมาช่วยงานเขาเท่าไหร่ก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้เขาต้องหยิบสร้อยของคุณพ่อนะครับผมในกรุขึ้นมาใช้ก็เลยเป็นปัญหาจนแบบว่าเกิดเรื่องขึ้นมาซึ่งในจุดตรงนี้ก็คือตัวของโจก็เหมือนทำการบ้านมาแหละว่าตัวของอารันเป็นเหมือนลูกคุณหนูที่ใช้ของพ่อเอาของพ่อมาโชว์ได้บ่อยๆก็พยายามจะไปบิวผ่านกับตัวเป็นเจสซี่อันนี้ต้องชมว่าคือ EP แรกอยากจะชมวอลมากๆว่าเล่นได้แบบดีอ่ะคือในทุกๆตัวละครที่เขาแปลงไปเป็นคนนั้นน่ะเขาทำได้ดีมากนะไม่ว่าจะเป็นเจสซี่ก็คือแบบโหสวยมากสวยไม่พอน่ารักด้วยแล้วพูดแบบสำเนียงติดแบบน่ารักอ่ะแล้วพอเขาใส่แว่นดำเป็นแบบในแบบเขาก็พูดติดเสียงที่เป็นอีกโทนนึงซึ่งเขาใช้เสียงเก่งมากแล้วซึ่งรู้สึกว่ามันเป็นหลายคาแรคเตอร์ได้จริงในตามเขารู้สึกว่าเป็น EP ที่เชื่อที่สุดในการปลอมตัวแล้วกันEP ก่อนหน้านี้มันเหมือนปลอมตัวมันแบบว่ามันแบบดูแบบมันดูแบบจริงเหรอวะเป็นเราจะเชื่อคนอย่างนี้เป็นแบบมีเป็นแบบผู้จัดการแบงค์จริงเหรออะไรแบบนี้เข้าใจป่ะแต่อันนี้เป็น EP ที่ปลอมตัวรู้สึกว่าเราเชื่อรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ใช่เพราะเขาเล่นไม่เก่งนะใน EP ก่อนแต่มันคือการที่ว่าด้วยคาแรคเตอร์นั้นมันไม่ควรจะเป็นผู้จัดการแบงค์หรือนายแบงค์เดินมาได้เข้าใจป่ะแต่ EP นี้มันรู้สึกว่ามันเป็นคาแรคเตอร์ที่อาจเป็นช่างแต่งหน้าทำผมหรือว่าจะเป็นเหมือนกับแบบในแบบมันก็เป็นเขาได้ไงมันรู้สึกว่าเนี่ยมันรู้สึกมีอะไรบางอย่างที่รู้สึกมันเหมือนมากแล้วก็เขาเล่นได้แบบเนียนมากๆก็ถ้าแบบแต่งมาในชีวิตจริงก็คงจะเชื่อว่าเฮ้ยเนี่ยไม่ใช่โจ๊กที่เรารู้จักคือเขาเล่นเนียนระดับนั้นรู้สึกว่าเราต้องชมว่าน้องวอลเล่นได้ตรงนี้ดีมากเนาะรวมถึงแบบคิวบูกับยินด้วยรู้สึกทำได้ดีเลยนะผมรู้สึกว่าตอนแรกต่อยตีจะได้หรือเปล่าต่อยตีได้ด้วยแล้วคิวบูก็เป๊ะมากชอบ2คนมากความแบบตวัดขานะครับผมมีการจับแขนมีการเบรกเตะขาคู่ผมรู้สึกแบบ
สุดยอดตรงนี้คือแบบว่าต้องชมทีนี้พอพูดถึงการแต่งตัวปลอมตัวมาเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับว่าชอบซีนของการที่แบบปลอมตัวเพื่อจะทำภารกิจแล้วรู้สึกว่าเป็นอะไรที่เหมือนว่าเป็นการปลอมตัวที่ดูเป็นแบบเป็นการโจรกรรมจริงๆขึ้นมาแล้วแบบเป็นการปลอมตัวเพื่อจะมาแฝงตัวเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วก็เพื่อจะแบบไปมอมเหล้าอย่างเงี้ยนะครับผมหนูเล็กอะไรเงี้ยให้แบบพาไปปล่อยที่นู่นที่นี่รวมถึงการมาแฝงตัวเป็นเหมือนกับในแบบนี้ใช่ไหมมีการปลอมตัวที่เนียนขึ้นมีการหยิบขโมยแหวนสับเปลี่ยนความรู้สึกคือมันดูมีการแบบวางแผนมีการสวมถุงมือจับนั่นจับนี่ไม่ให้มีรอยนิ้วมือความรู้สึกคือเฮ้ยเนี่ยแหละคือโจรโจ๊กเกอร์จริงๆในความรู้สึกของเราก่อนหน้านี้เรารู้แหละว่าเขามีประวัติความช่ำชองแต่รู้สึกว่าฝีไม้ลายมือในการที่เขาโชว์ออกมาผ่านภาพมันยังไม่ขนาดนั้นหรือการปลอมตัวของเขามันไม่ได้เนียนในสายตาเราแต่อันนี้รู้สึกความรู้สึกของเราคือ EP เนี่ยคือ EP ที่ให้เห็นจริงๆว่าเนี่ยคือวอลเล่นเป็นจอมโจรโจ๊กเกอร์ที่เก่งจริงๆตรงนี้คือแบบสิ่งที่อยากจะพูดโอเคทีนี้พอมันขโมยของมานู่นนี่นั่นนะครับผมเราว่ามันจะมีคอนฟลิกต์ของแต่ละตัวละครอยู่เดี๋ยวขอพูดไปทีตัวละครแล้วกันนะผมอย่างอารันเนี่ยเราก็รู้แหละว่าเขามีแบบนี้แต่เราว่าตัวละครตัวนี้ไม่น่าจะแบบต้องมีอะไรอีกแน่นอนน้องมาร์คน่าจะต้องมีประเด็นอะไรกับคุณพ่อแล้วก็อาจจะต้องมีประเด็นอะไรที่อาจจะเหมือนกับว่าอยู่ดีมาช่วยฝั่งผู้ร้ายฝั่งพระเอกก็ได้นะที่เหมือนกับว่าจัดการคุณพ่อของตัวเองหรือจะเทิร์นเป็นตัวร้ายเลยที่อยู่กับโฮปในการที่จะเหมือนกับว่าไปจัดการตัวของแจ็คแล้วก็โจ๊กก็ได้เรารู้สึกว่าบทนี้ยังเล่นได้อีกนะครับผมเพราะมันมีความแค้นอยู่เลยว่าของคุณแม่ตัวเองด้วยเนาะมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่สมมติจะแบบว่าทำได้แต่เรารู้สึกว่าเขามีความน่ารักอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเขาชอบคาแรคเตอร์หนึ่งตอนที่เขาไปยืนอยู่บนเวทีแล้วบอกว่าเก่งมากแกอลันเราสามารถที่จะจัดการทุกอย่างได้ด้วยตัวเราเองก่อนที่จะจับสร้อยคอแล้วหายไปแล้วนะรู้สึกว่าเขามีความเป็นแบบโชมัสโกอนเป็นคนที่มั่นใจเป็นคนที่แบบว่ารู้สึกไม่เก่งแต่พอถึงจุดที่เขารู้สึกเขาต้องทำเขาก็ทำได้แล้วรู้สึกเขามีความภูมิใจในตัวเองเล็กๆนิดๆอยู่ตรงนี้ซึ่งเป็นความน่ารักของเขาเราเลยคิดว่าคาแรคเตอร์ตัวนี้ไม่น่าจะโหดร้ายน่าจะเป็นคนน่ารักซะมากกว่าเลยคิดว่าน่าจะมีอะไรที่แต่งเติมลงไปในคาแรคเตอร์ตัวนี้ได้อีกหลายอย่างเลยก็ต้องรอดูว่าคาแรคเตอร์ตัวนี้จะเป็นยังไงต่อนะฮะโอเคงั้นมาอีก2คนนะห้อยกับแทททูเขามีปมของเขาอยู่แล้วเขาต้องการเงินเนาะสิ่งที่เขาพูดมันก็เหมือนจะถูกแหละแต่มันก็ค้านกับสิ่งที่ห้อยเป็นเหมือนกันห้อยเนี่ยเขารู้สึกเป็นคนที่ค่อนข้างจะรักเพื่อนมากกว่าแล้วรู้สึกว่าเรากำลังทอดทิ้งคนบางคนหรือเราทอดทิ้งพี่โจ๊กอยู่ในการที่มาทำแบบนี้โดยที่ไม่บอกเขาอะไรเงี้ยแต่พอเห็นเงินก็รู้สึกว่าโอเคก็ตาโตรวมถึงความน่าสงสารของสิ่งที่ตัวของแทททูมันเป็นด้วยเนาะมันเลยเหมือนกึ่งกลางว่าจะเข้าข้างใครดีถามว่าแทททูมันรู้สึกผิดไหมรู้สึกผิดแหละแต่ถ้ามันไม่เจอตัวของโจ๊กมาดักรอกลางทางเดินมันคงไม่รู้จะเป็นแบบนี้บอกนะไม่รู้จะเตรียมเงินเอาไว้ให้โจ๊กหรือเปล่านะก็ไม่รู้เหมือนกันแต่คือมันก็มีด้านมืดมันทำให้เห็นว่าตัวละครอย่างแทททูมันโชว์ด้านมืดของคนขึ้นมาว่าคนเรามันก็มีด้านมืดเหมือนกันถึงมันจะขโมยอะไรต่างๆนานามาทำตามแผนก็จริงแต่มันก็มีความโลภมันก็มีความอยากจะเอาตัวเองให้ปลอดภัยมันมีความอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าฉันก็เห็นแก่ตัวของฉันซึ่งตัวละครตัวนี้มันดึงที่มันต้องมีคาแรคเตอร์นี้เพื่ออะไรเพื่อมาทำให้เห็นถึงความต่างของตัวละครตัวของแจ็คคือแจ็คก็เป็นคนที่เหมือนรู้แหละว่าโดนหลอกรู้แหละว่าทำอย่างนั้นไม่ดีรู้แหละว่าต้องเห็นแก่ตัวบ้างแต่ไม่เคยเห็นแก่ตัวเลยเห็นแก่คนอื่นหมดเลยอย่างคุณสมพงษ์ที่เป็นมะเร็งเนี่ยที่ใกล้จะตายแล้วเนี่ย EP ที่แล้วที่วิ่งตามกันเนี่ยก็สุดท้ายก็ตอนนี้ตายไปแล้วนะผมก็รู้สึกว่ามีส่งจองจดหมายมาขอบคุณอะไรเงี้ยซึ่งตัวของแจ็คใช้หนี้แทนลูกหนี้ตัวเองอยู่ไงแล้วก็จะมีคุณขจรแจ่มจันทร์ไม่รู้คนใหม่จะเป็นใครนะฮะอาจจะมีการให้เราเห็นชื่อนี้อาจจะมีประเด็นใน EP ต่อๆไปก็ได้แต่ความรู้สึกคือมันทำให้เห็นว่าตัวของแจ็คเป็นคนใจดีมากๆเป็นคนนิสัยดีมากแล้วก็เป็นคนที่รู้สึกว่าเป็นห่วงคนอื่นมากกว่าห่วงตัวเองเลยยอมที่จะลำบากทั้งที่ตัวเองกำลังติดกับดักของบอสอยู่ก็ตามนะซึ่งขนาดคุณแบบอาม่าบอกแล้วว่าแบบว่าเห็นแก่ตัวบ้างอย่าเห็นแก่คนอื่นซะเยอะจริงๆเรื่องของการแคร์มันมีอิทธิพลอยู่นะฮะคือคนเราจะแคร์ใครก็ได้นะคะแต่มันต้องมี4ข้อประกอบกันเนาะ1คือคุณแคร์คนอื่นได้แต่ตัวเองต้องไม่เดือดร้อนนะฮะแล้วก็การแคร์ของเราเนี่ยคนอื่นเขาอยากให้เราแคร์นะครับผมคือคนที่เราแคร์เนี่ยเขารับที่เราแคร์เขานะครับผม3คือการแคร์ของเราเนี่ยมันต้องไม่ผิดศีลธรรมนะครับผมและ4คือการแคร์ของเราเนี่ยมันต้องส่งผลดีต่อผู้รับเพราะฉะนั้นถ้ามันครบ4อย่างมันควรจะเกิดขึ้นถูกปะแต่มันดันไม่ครบไงเพราะว่ามันเกิดการที่ว่าการแคร์ของเราไม่เกิดจากการที่เขาอยากรับเขาอยากรับแต่มันไม่เกิดจากการที่เราลำบากหรือเปล่าที่เราแคร์เขาเราลำบากอยู่ที่เราแคร์เขานะครับผมเพราะฉะนั้นน่ะมันเลยไม่ครบ4องค์ประกอบที่เวลาเราไปแคร์ใครแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีคำว่าแบบนี้หมายถึงว่าอะไรหมายความว่าในยามที่ตัวเองลำบากเรากำลังทำให้ตัวเองลำบากมากขึ้น
ถ้าเราเป็นคนเดียวอ่ะตัวคนเดียวเราคงไม่เป็นอะไรเนาะแต่เพื่อนว่าเขามีอาม่าอยู่เขามีคนข้างหลังอยู่เขามีน้องเซฟอยู่เพราะฉะนั้นน่ะการที่เขาทำแบบนี้เนี่ยมันทำให้คนอื่นคนข้างหลังเราลำบากเหมือนกันไม่ใช่แค่เราลำบากอยู่คนเดียวตรงนี้มันคือสิ่งที่ทำร้ายตัวเองโดยไม่รู้ตัวแต่ด้วยความที่แจ็คเป็นคนที่ใส่ใจดีมากขี้สงสารมากจริงๆเขามีความคล้ายกับโจ๊กอยู่คาแรคเตอร์สองคนนี้มีความคล้ายๆกันอยู่แต่แค่มันแสดงออกมาคนละแบบแจ็คเนี่ยจะมีความใส่ซื่อมากกว่าแต่โจ๊กเลือกที่จะเดินทางโดยการที่มันมีความเทาๆนิดนึงแจ็คอาจจะเป็นสายขาวที่อารมณ์เหมือนกับว่าฉันน่ะเลือกที่จะทำอย่างถูกต้องตรงไปตรงมาฉันเป็นคนใจดีแต่ฉันก็จะช่วยคนแบบบริสุทธิ์ผุดผ่องแต่โจ๊กจะมีความแบบถ้าจะช่วยคนน่ะถ้ามันแบบว่ามันทำขาวไม่ได้ฉันก็ต้องไปทางสีเทาสีดำสิเพื่อจะช่วยคนอื่นได้มันเลยเหมือนมีความตรงข้ามกันอยู่ก็เหมือนกับแจ็คกับโจ๊กอะนะฮะตัวโจ๊กเกอร์ก็คือไพ่ใบหนึ่งในสำรับถูกไหมฮะแจ็คก็เป็นแจ็คก็ที่เป็นทหารแจ็คมันเป็นเหมือนตัวทหารซึ่งมันเป็นแบบคนดีอยู่แล้วโจ๊กมันเป็นตัวตลกเพราะฉะนั้นเนี่ยสองคนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันตรงข้ามกันอยู่แล้วในไพ่หนึ่งสำรับเพราะฉะนั้นมันก็เลยมันเป็นตัวแทนของขาวและดำอยู่แล้วแต่คำว่าขาวและดำมันไม่ใช่เป็นความดำที่มันดำแบบไม่ได้มีความรู้สึกเจตจำนงอ่ะมันดีแต่มันทำด้วยวิธีการสีดำเท่านั้นนั้นตรงนี้มันทำให้ตัวละครของตัวอย่างโจ๊กเกอร์เนี่ยตัวโจ๊กเนี่ยมันติดความหม่นอยู่ความหม่นหมายความว่าอะไรมันเป็นคาแรคเตอร์ที่ดีก็จริงแต่มันก็ทำอะไรที่มันผิดวิธีเหมือนกันและความผิดวิธีของมันอย่างเงี้ยมันจะสร้างความเดือดร้อนให้มันเองในอนาคตมันต่างจากตัวของแจ็คอันนี้ก็ทำไม่ผิดวิธีหรอกทำถูกวิธีแสนดีแต่ไอความแสนดีของเราก็สร้างความลำบากให้ตัวเองเหมือนกันสุดท้าย2คนเนี่ยมันต้องมาเจอกันพอดีให้มันเป็นคู่กันเหมือนดำขาวเนาะแล้วพอมันลงล็อกมันจะเหมือนกับพอดีกันอะเหมือนคนเนี้ยจะคอยเบรกอีกคนนึงจะช่วยอีกคนนึงได้มาถึงเสริมกันเราคิดว่าเดี๋ยวช่วงหลังๆสักครึ่งหลังเขาน่าจะมาเสริมกันแต่ EP น่าจะตัวอย่างแล้วเนี่ยมันผ่านมา3 EP แล้วเนาะรู้สึกว่ามันน่าจะเข้าสู่ช่วงโหมดของการอินเลิฟแล้วหมายความว่าทำให้ตัวละครเริ่มรู้สึกรักกันเหมือนเดิมก่อนแล้วค่อยไปดันอีกทีตอนหลังแบบความมันความพีคที่หลังนะแล้วว่า 4-5-6 น่าจะเป็นช่วงของการให้ตัวละครกลับมาเรียนรู้จักกันใหม่กลับมารักกันใหม่กลับมารู้สึกดีๆกันใหม่แล้วค่อยๆใส่ความดราม่าเข้ามาทีนี้แล้วค่อยไปถล่มทีหลังอันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจคือตัวละครโฮปนี่ดูเป็นตัวละครที่เหมือนกับแบบถูกแบบมันถูกวางขึ้นมาเป็นตัวละครแบบสีดำแล้วอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยแต่คิดว่าตัวละครนั้นจะมีอะไรบางอย่างที่มันแบบมันมีปมอะไรบางอย่างแต่มันก็น่าจะร้ายสุดเหมือนกันมันร้ายแบบร้ายแน่ๆแต่มันน่าจะมีอะไรบางอย่างที่ความร้ายของมันน่าจะสอนเราแล้วมันน่าจะเล่นอะไรได้อีกเยอะเลยในตัวละครตัวนี้และน้องพีก็เล่นดีมากๆด้วยเพราะฉะนั้นเราว่าตรงนี้น่าติดตามเนาะว่าเขาจะเล่นกับตัวละครนี้ยังไงตอนนี้มันดูเหมือนกับสวมหมวกสีดำตลอดเวลาและเป็นหมวกขี้สงสัยด้วยเป็นตัวละครที่ช่างถามช่างสงสัยช่างสังเกตเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นตัวละครที่อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจและปล่อยไว้ไม่ได้โอเคส่วนอีพีหน้าอาม่าก็อินเลิฟอยู่นะจ๊ะแอบเชียร์จับกันเลยจะมาทะเลาะกันก็จะโอ้แบบเชียร์อาม่าคือสาววายแน่นอนอีพีหน้าต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงโอเคส่วนEP นี้ที่อาจจะพูดอีกเรื่องนึงคือเรื่องของความสำคัญของแหวนเนาะรู้สึกว่าแหวนของแจ็คมันสำคัญมากๆในมุมของว่านี่มันเป็นสิ่งที่ของดูต่างพ่อแม่เนาะต่างแบบว่าพ่อแม่ให้แบบคือรู้สึกว่าคนนึงมีของที่ดูต่างหน้าพ่อแม่ไม่เคยมีพ่อแม่เลยแต่เขากลับรักพ่อแม่มากๆไม่ได้ถูกพ่อแม่เลี้ยงมาแต่เขารู้สึกว่าผูกพันมากๆด้วยของชิ้นหนึ่งแล้วเขาก็กลายเป็นเหมือนกับเด็กที่ถูกสั่งสอนโดยอาม่าแล้วก็เป็นคนที่ดีมากๆด้วยขณะที่ตัวของโจ๊กมีพ่อแม่มีครอบครัวที่ดีแต่เห็นไหมว่ามันไม่เกี่ยวกับว่ามีครอบครัวไม่มีครอบครัวถ้าครอบครัวเขาเหมือนกับแบบเขาเป็นขบฏแบบนึงหรือว่าครอบครัวไม่เคยเห็นคุณค่าตัวเขาเลยมันอยู่ที่การเลี้ยงดูเพราะสุดท้าย2คนนี้เกิดมาจะไม่เหมือนกันแล้วก็มีความคิดที่คนละมุมมองกันเรากำลังคิดว่าที่เราพูดแบบนี้เพราะอะไรเพราะว่าตัวละครอย่างตัวของโจ๊กเนี่ยจะได้เรียนรู้ความมีครอบครัวแล้วรักครอบครัวจากตัวของแจ็คและจะกลับไปหาพ่อแม่และครอบครัวของตัวเองและเพราะเราคิดว่าแจ็คจะเป็นตัวสติให้กับโจ๊กนะส่วนเช่นเดียวกันตัวของโจ๊กเนี่ยก็จะช่วยให้แจ็ครู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าในตัวเองรู้สึกว่าให้แจ็ครักตัวเองมากกว่านี้เราว่ามาจากคนต่างจะช่วยกันไม่งั้นมันจะรักกันไม่ได้การที่คนมันจะรักกันมันต้องมีแบบเราต้องเป็นของกันและกันหรือเราต้องเป็นที่เป็นเหมือนกับเป็นตัวช่วยให้กันและกันมันถึงทำให้ตัวละครตรงนี้มันรักกันแน่นมากขึ้นเราคิดว่าตรงนี้เดี๋ยวต้องรอดูแหละว่าจะมาแบบไหนเดี๋ยวผมตรงซีรีส์ที่จะเอามาเล่าแต่ชอบให้เขามีกิมมิคของการสวมแหวนนะอย่างสวมนิ้วนางเรามาฝากแหวนไว้ด้วยนะมันก็แบบมันก็มีความหมายแฝงอยู่นะเหมือนกับว่าของมั่นไว้ก่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็เธอจะไปก็ฝากแหวนไว้กับเธอด้วยมันก็เหมือนกับของมั่นไกลๆแล้วแหละเขาถึงพอรับแหวนมาเขาถึงคิดไงว่าตอนจะจากกันเธอยังมาเอาแหวนไว้ที่มือฉันเลยอะไรอย่างนี้เขาก็ถือว่า
ครอบครัวไม่ต้องไปหาแล้วหาแฟนก่อนเป็นแบบเนี้ยเนี่ยเป็นแบบเนี้ยคือไอ้โจมันก็หลงผู้ชายจริงๆถ้ามันไม่หลงแจ็คมันไม่ช่วยแจ็คมันไม่กลับมาขอคืนดีขนาดนี้หรอกมันก็กลับไปหาที่บ้านแล้วมันไม่รู้สึกผิดมา5 ปีหรอกถูกปะมันรักรอดูว่า2 คนนี้จะเป็นยังไงนะครับผมโอเคอีกนิดนึง EP นี้เราว่าทำได้ดีมากแล้วเราว่ามุกตลกหายไปเยอะแต่ก็ยังมีบ้างนะครับผมรู้สึกว่าบางจังหวะมันดีนะเราว่าเราชอบรู้สึกว่ามันทำให้เรื่องมันตลกคือซีรีส์เนี้ยต้องเข้าใจก่อนว่ามันไม่ใช่แบบมาเฟียจ๋าดราเมติกฮอร์เรอร์ทริลเลอร์ไม่ใช่ซัสเพนส์แต่มันคือความแบบมันมีความโรแมนติกคอมแต่มันอยู่ในสไตล์ของมาเฟียสไตล์ของแบบนักเลงหัวไม้นิดนึงสไตล์ของแบบแบบมีความเป็นแบบว่าซัสเพนส์นิดนึงแต่ไอความตรงเนี้ยมันทำให้มันมีความคอมเมดี้เหมือนกับเด็กมัธยมอยู่เหมือนเราดูกันแล้วรุ่นพี่แล้วก็แซวกันอะแต่สิ่งที่เราสุขคือบางครั้งบางมุกมันถี่เกินบางจุดเฉยๆแต่ถ้ามันไม่แต่โดยรวมอะเราว่า EP เนี้ยโอเคมันจะมีแค่จุดช่วงแรกๆเฉยๆที่เหมือนกับว่ามีแก๊งพี่กระเทย2-3 คนอย่างเงี้ยตรงนั้นน่ะรู้สึกว่ามันยิงเล่ล่าไปนิดนึงบางอันไม่ต้องยิงก็ได้มันก็ยิงไปซะหมดอะไรเงี้ยตรงนี้ก็นิดนึงส่วนเรื่องที่ท้องเสียเนี่ยไม่แน่ใจเป็นเพราะข้าวที่สั่งมาหรือว่าเพราะโดนวางยาแต่รู้สึกว่าไอ้ตรงนี้เรางงนิดนึงนะเพราะว่าถ้ามันโดนวางยาโดยพวกของโจ๊กเนี่ยมันน่าจะทำให้ทำให้พวกนี้ไม่สามารถจะมายืนคุมอันนี้มาเพชรหรือว่าช่วยแบบทำให้พวกนี้เสียศูนย์ไปในช่วงของการแบบเดินแบบแต่สุดท้ายพวกนี้ก็แค่ไปถ่ายท้องแล้วก็กลับมายืนดูได้ใหม่เราเลยคิดว่ามันน่าจะเป็นไม่ได้ถูกวางยาหรือเปล่าแค่กินอาหารเสียเองหรือเปล่าอะไรเงี้ยตรงเนี้ยเลือกทำให้งงนิดนึงว่ามันดูแบบเป็นแผนแล้วก็ไม่เป็นแผนเพราะถ้าเป็นแผนเนี่ยแผนนี้สร้างขึ้นมาทำไมสร้างขึ้นมาให้ตัวละครรู้สึกแค่ปั่นป่วนหรือทำให้ตัวละครแบบไม่ต้องโฟกัสหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วว่าตรงนี้หรือเปล่าที่แบบว่าค่อนข้างที่จะแบบว่างงนิดนึงหรือทำให้ตัวละครแบบไขว้เขวดูรู้สึกว่ามันแบบมีอะไรหรือเปล่ามันดูงงอะไรเงี้ยทำให้เหมือนกับมีจังหวะในการที่เหมือนกับจะไปทำนั่นทำนี่คือเรื่องไม่ได้เล่าชัดขนาดนั้นว่าการที่ตัวละครมันท้องเสียเนี่ยมันทำให้เกิดตรงไหนขึ้นถ้าจะเห็นก็เห็นจังหวะเดียวคือเหมือนกับแบบคือมันท้องเสียก่อนที่จะเดินแบบเนาะซึ่งตอนนั้นมันก็ใส่เครื่องเพชรเครื่องประดับไปครบหมดแล้วตอนนั้นมันก็เหมือนกับว่าทุกคนก็ใส่แว่นดำหมดแล้วอะไรเงี้ยคือมันไม่จำเป็นต้องดึงดูดความสนใจแล้วก็เลยยังไม่แน่ใจว่าใส่พอยต์นั้นมาทำไมหรือพี่ดูไม่ละเอียดอาจจะขอโทษด้วยแต่พี่ว่าพี่ก็ดูละเอียดแล้วนะใครคิดไอเดียนี้ออกเรามาพูดแล้วกันแต่ที่รู้สึกว่ามันไม่ได้เฉลยตรงๆว่าใส่ยาหรือไม่ใส่ยาอะไรเงี้ยมันแค่เหมือนกับให้ทุกคนมากินข้าวแล้วก็เลยคิดว่าจะเป็นแค่ข้าวกล่องอาหารเสียปกติหรือเปล่าแล้วก็มาเป็นแบบมุกตลกที่เหมือนกับว่าได้กลิ่นกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ไม่แน่ใจเพราะว่ามันไม่ได้แบบว่าทำให้บอดี้การ์ดเป็นอะไรขึ้นมาขนาดนั้นแค่ถ่ายท้องเฉยๆโอเคก็เลยมองว่าฉากอะไรแบบเนี้ยซึ่งบางทีมันก็ใส่ลงมาโดยที่บางทีมันลืมเล่าเพราะมันเลยกลายว่าบางทีมันเป็นน้ำโดยไม่จำเป็นมันเลยกลายเป็นมุกตลกไปอะไรเงี้ยแต่ตรงตลกก็ตลกจริงๆนะไอ้พวกบอกว่าที่เหมือนกับว่าเอามือที่เลอะไปป้ายหน้าโคบอะไรเงี้ยอันนี้ก็ตลกอะไรเงี้ยบางอันมันก็เก็บได้แหละแต่บางอันรู้สึกว่ามันก็ยิงมุกเล่ร่าไปแค่นั้นแหละประมาณนี้โอเคแต่ EP นี้รู้สึกว่าลดไปเยอะโอเคขึ้นนะฮะคือรู้สึกว่าตัวละครหลักยังคีปความเป็นตัวละครได้เยอะอยู่พอสมควรโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมกับ EP ที่3นะครับผมแจ็คแอนด์โจ๊กเกอร์ทำไมต้องเป็นเธอทุกทีนะครับผมเดี๋ยวเขาจะรู้แล้วแหละว่าทำไมต้องเป็นเธอทุกที EP หน้าก็จะเจอกันบ่อยๆก็จะได้รู้ว่าทำไมต้องเป็นเธอทุกทีวันนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์ก็แชร์กับ subscribe ติดตามที่เสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook พี่แอมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย